คือวิถีชุมชนในการปั่นต้องใช้แรงอยู่เหมือนกันโอ้ยน้ำออกมาเพียบเลยครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube SW น้ำใสนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปพาเที่ยวอีกแล้วนะคะวันนี้นะจะพาทุกคนไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะจะพาไปนอนแคมปิ้งกันอีกแล้วนะคะแคมป์มาตรงนี้เลยดีไหมเนี่ยบรรยากาศดีมากนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มปตทนะคะแก้วมณีการปิโตรเลียมคือเขาแต่งพร็อพให้แบบถ่ายรูปได้สวยมากเลยนะคะตอนนี้เนี่ยแล้วเราก็มีคณะเดินทางมาด้วยวันนี้อ้าวไหนใครบ้างห้วยแม่ขมิ้นนี่ตกลงเราไปไหนเดิมจากคลิป ห้วย แล้ว แม่ขมิ้น ห้วย ห้วย ค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวพาไปแคมปิ้งที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะคะก็มันจะมีทั้งหมด7ชั้นนะคะเดี๋ยวเราก็กลับไปตอนนี้เหลืออีกชั่วโมงครึ่งใช่ไหมใช่โดยประมาณตอนนี้เหลืออีกชั่วโมงครึ่งโดยประมาณกว่าจะถึงที่หมายนะคะอย่ารอช้าไปกันเลยพร้อมยัง พร้อมไปอ้าวไปเมื่อกี้เราเลยนะคะเลยทางขึ้นเขื่อนทางที่จะไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะคะอันนี้เราย้อนกลับมาก็หลังจากขับมาเกือบ4ชั่วโมงนะคะตอนนี้ก็ได้มุ่งหน้าสู่เขื่อนศรีนครินทร์แล้วนะคะเอานะคะนี่เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าทางน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นแล้วปรากฏว่าเมื่อกี้เลยทางเข้าอีกแล้วเลยทางเข้าไป40เมตรวันนี้เราไม่ได้มาการเรามาเลยเรามาเลยนะเนี่ยเรามาเลยเพราะเราเลย2ครั้งแล้วครั้งนี้เลยตั้ง40เมตรถึงแล้วเดี๋ยวเราจะจ่ายค่าผ่านทางกันนะคะค่าเข้าน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นสวัสดีครับอีกคันกำลังจ่ายค่าผ่านทางอยู่นะคะนี่นะคะเราก็ได้ใบผ่านทางมาแล้วนะคะเสียค่าผ่านทางทั้งหมด230 บาทก็คือค่าเข้าคนละ100แล้วก็คนไทยคนละ100คนไทยคนละ100ต่างชาติเก็บ200เนี่ยแล้วก็มีค่ารถนะคะค่าเอายานพาหนะเข้าเนี่ยแหละ30 บาทก็รวมเป็น230 บาทนะคะนี่ได้ตั๋วผ่านทางมาแล้วเขาบอกว่าถ้าสำหรับการเต็นท์ให้ไปติดต่อด้านบนส่วนมีค่ากางเต็นท์อีกใช่ไหมใช่ค่ากางเต็นท์ก็เดี๋ยวค่อยไปติดต่อข้างบนค่ากางเต็นท์ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 2-3 พันเต็นท์เนี่ยนะเต็นท์บ้าอะไร 2-3 พันค่าเล่มเลยเหรอตอนนี้นะคะกางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้ถ่ายตอนกลางให้ดูนะคะเพราะว่าฝนตกพอกางเสร็จปุ๊บฝนหยุดปั๊บนี่นะคะมี2เต็นท์วันนี้จะบอกว่าวิวดีมากที่เห็นตรงนู้นนะคะก็คือจะเป็นจุดชมวิวของที่นี่นะคะเห็นไหมว่าวิวดีมากในอุทยานแล้วก็มีร้านค้าสวัสดิการนะคะเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยออกไปเที่ยวน้ำตกนี่ก็เป็นร้านค้าเป็นอาหารตามสั่งนะคะของในนี้อะไรกินอะไรกับข้าวผัดพริกแกงหมูกรอบผัดพริกแกงหมูแกะหมูแกลบหมูกรอบแถมน้ำซุปอ้วนสั่งอะไรต้มตำนี่นะคะอาหารกลางวันอันนี้รสชาติดีอร่อยอันนี้อร่อยแต่อันนี้เปรี้ยวเป็นนิดนึงคือสั่งตอนหิวใช่ไหมเนี่ยเราเนี่ยฮะ2 คนเนี่ยไม่หิวส่วนใหญ่เราหนักทั้งวันดูคนอื่นเขากินข้าวคนละจานเนี่ย
ข้าวคนละจาน อืม ยังไงเนี่ย จานเนี่ยแต่เขาตอดบ่อย นี่ของเรา2 คน3 ก็ สาม กิน ตัว กินทีเดียวเรากินทีเดียว เอาล่ะตอนนี้มีคนช่วยกินแล้ว กินของไม่อร่อยครับ มันอ คน ร่ อื่น อย คนอื่นก็กินของอร่อย อร่อยไหม กินของ อร่อย ไม่อร่อยธรรมดานะอร่อยอร่อย น่าอร่อยจริงๆนี่ก็เป็นห้องน้ำของอุทยานนะคะ น่าจะเป็นห้องน้ำใหม่ ก็สะอาดอยู่ ที่เห็นด้านหลังตรงนู้นนะคะ จะเป็นห้องน้ำหลังเก่าของเขา ดูครับฝนตกครับ เลยอดไปเลยครับทำให้โปรแกรมเลื่อน หรืออาจจะเลทไปไม่รู้เมื่อไหร่ เรามาได้จังหวะดีแต่คนค่อนข้างโล่งนะ แต่ฝนตกไปหน่อย จริงๆ โปรแกรมวันนี้ค่ะ ก็คือพอเรามากางเต็นท์ที่พักกันเสร็จใช่ไหมคะขณะนี้เรากางเต็นท์กันอยู่ที่น้ำตกชั้น 4 ก็หลังจากกางเต็นท์เสร็จก็จะต้องไปเดินชมน้ำตกแต่ละชั้นนะคะ ก็คือจะไล่ตั้งแต่ 4 3 2 1เนี้ยแต่แบบว่าเป้งฝนตก ครับเพราะพรุ่งนี้เช้าต้องเดิน 5 6 7 ซึ่งมีระยะทางไกล ใช่ แล้วทางกรมของอุทยานปิดประมาณสักบ่าย 2 บ่าย 3เขาก็ไม่ให้ขึ้นแล้ว คือบ่ายเนี้ยจะไปเดิน 4 3 2 1 แต่ฝนตกแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะ 5 6 7 อ้าวนั่งทำอะไรกันเนี่ย เดินติดคุก ทำไมอ่ะ ไปไหนไม่ได้ โอ้ก็แค่ฝนตกก็แค่เปียก แล้วเราพร้อมเดินทางยัง เดินทางเข้าเต็นท์นะนะ น้ำตก เออตกลงลุยเป็นลุยไหม เอาอะไปะจะได้ภาพกันไหนๆก็มาแล้ว ไป ตกก็ไป ไปขั้นแรกก่อนเลย จัดไปขั้นแรกก็ชั้น 4 นะคะ จะเป็นตกชั้น นี่ขอนไม้จุดชมวิวนั่งชมวิว 4 ถามว่า รับ ชม ถ่าย ได้ไหมตอนเนี้ย โอ้ยสบาย เปียก เดี๋ยวเราไปกันแล้วนี่ก็มาสู่น้ำตกชั้นที่ 4 ชื่อว่า ฉัดแก้ว ไม่เห็นมีป้ายบอก ฉัดแก้วนี่ไง โถ น้ำตกชั้นที่ 4 ขันแก้วนะคะ อยู่ข้างหลังนี่ เห็นไหม สวยหลวย นี่เขาบอกว่ามาช่วงเดือนพฤศจิกาน้ำค่อนข้างจะเยอะสำหรับที่นี่นะ เจ้าหน้าที่เขาบอกมานี่เป็นไง สวยมากเลยชั้นเนี้ยขันแก้วสมชื่อ เป็นชั้นที่สำหรับกางเต็นท์และเป็นชั้นที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ชั้นที่ 3 มีชื่อว่า ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะจำไม่ได้ ชื่อว่าอะไรเร็ว จำไม่ได้อ่ะ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูกัน มีทางลงไปชั้นที่ 3 ดูซะก่อน ค่อนข้างจะ ลาดชันพอสมควร ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าฝนตกทำให้ลื่น ไม่เป็นไรเราผ่านภูกระดึงมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราทวีตไปแล้วกันปรื๊ ไปได้ ด ไหมจริงหรือไม่ และนี่คือชั้นที่ 3 นึกไม่ออกใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ ใช่หน้าผา เมื่อกี้จะบอกว่าวังหน้ากวาง หน้าผากวางผาให้ กวางผา สวยเหมือนกัน แล้วเราตามไปดูนี่ไปดูเห็นไหมสวยคำล่ำลือนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะเป็นเดือนที่มีน้ำค่อนข้างเยอะที่สุดของปีเลยนี่เห็นไหมครับนี่ดูครับดู สวย อลังการไหม ฮะ อลังการไหม อลังการมาก สมคำล่ำลือ ลงเล่นน้ำได้ด้วยนะตรงเนี้ย ดูมีคนลงเล่นน้ำด้วยดูนี่นะจะลงไหมจะลงเล่นไหม เดี๋ยวเดินได้ครบก่อนจะค่อยมาเปียกทีเดียว ไป
และนี่คือชั้นที่ 2 ชื่อว่า ม่านขมิ้นนะคะ แล้วมันเป็นม่านขมิ้นยังไงอ่ะ เป็นม่านเดี๋ยวเราไปดู แล้วมันขมิ้นยังไงอ่ะ มันเหลืองเหรอปังถึงได้ตั้งว่าขมิ้นน่ะไหนดูสิแล้วนี่ก็เป็นอีก1ชั้นของชั้นที่ 2 ใช่มันเป็นแต่ละชั้นนะคะมันก็จะมีน้ำตกที่เขาซอยย่อยลงมามันสวยเกือบทุกชั้นเลย นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของโซนที่ 2 อันนี้จะดูเป็นม่านขมิ้นมากกว่าเมื่อกี้นะ ว่าเมื่อกี้ม่านน้อยๆ เอาม่านน้อยๆอันนี้ม่านใหญ่ใช่ไหมถือว่าสวยก็ถือว่าสวย นี่จะบอกว่าสวยมากไม่เคยเจอน้ำตกที่แบบสวยขนาดนี้อ่ะ อ้าว เที่ยวน้ำตก ติด1 ใน 10ของประเทศ และนี่คือชั้นที่ 1 ชื่อว่า ดงว่าน ทำไมชื่อว่าดงว่าน เพราะว่ามีว่านอยู่เพียบเลย ไหนดูซิ นะคะ นี่ไงว่าน คือเขาเป็นว่านจริงๆนะ เรียกว่าอะไรบ้าง อะไรอ่ะ ภูป่าและ ภูป่าร างจืด ภูป่าและรังเจอ ภูป่าและรางจืดสรรพคุณก็คือ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ผดผื่นคัน แล้วไหนน้ำตกอ่ะ น้ำตก มีแต่ว่านเหรอ ก็จะอยู่ทางนู้นนู่นเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เป็นไงดูด้านหลัง ดงว่านสวยมากดงว่านสวยมาร ถบั ก สกันเป็นชั้นๆ คือ ตาม แบบเป็นชั้นๆตามลำดับเลยนะคะดงว่านชั้นที่ 1อันนี้คือน้ำตกชั้นที่ 1รอดอ่ะ สุดยอดไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังเลย ใครได้มีโอกาสมาขอให้มาได้สัมผัส ก็วันนี้ก็คือ 4 3 2 1 นะคะ ก็พามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป 5 6 7 ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างมาก เขาบอกว่าใช้เวลาค่อนข้างมาก ก็เลยต้องไปวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดู3ชั้น นะครับในความสะดวกของเจ้าหน้าที่ที่ทำทางเดินให้กับนักท่องเที่ยว สะดวกตั้งแต่ชั้น 1 ยันชั้น 7 เลย ถูกต้องไหม วันนี้ 4 ชั้น เฮ้ย 1 ถึง 4 ก็หมายถึงว่าบันไดเขาทำให้ทุกชั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปดู ป่ะ แต่ว่าเดินสบายมาก ใช่ อ้าวทำอะไรกันคะเนี่ย ย่างหมูค่ะ ย่างหมู ย่าง อันนี้คือหมูเหรอ วันนี้มีอะไรกิน โอ้หมูย่าง กี้ วันนี้มีหมูย่างกับซุกี้ เดี๋ยวเราจะมารวมกันเต็นท์นี้นะคะ ของกินเพียบเลย ของกินอยู่เต็นท์ไหนเราจะไปเต็นท์นั้น เพราะละเต็นท์เราไม่มีของกิน เป็นยังไม่ย่างใช่ป่ะ ฮะ เนี่ย เต็นท์นู้นเหรอ หอมกุ้งนี่ปูนี่เลย มอร์นิ่งค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ ก็เย็นหนาวเลยอะเมื่อคืนนะคะ ใส่เสื้อหนาวได้ใช้แล้วล่ะวันนี้นะคะ วันนี้ฝนไม่ตกด้วยแหละ เฮ้ยแต่เมื่อคืนนี่ตกตั้งแต่10 โมงเช้ายัน4 ทุ่ม เมื่อวานตก ตก ทั้ง มา วั ละ น ทอนจริง แต่วันนี้อากาศสดชื่น ๆ แล้วตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว 6 โมง45 แล้วตอนนี้ แล้วนะคะ แต่เมื่อคืนก็มีตกนะ ตกกลางดึกประมาณสักตี2ตี3แต่ไม่หนักเท่าไหร่ ตกไม่หนักเท่าไหร่ แล้วเรามาดูพระอาทิตย์กัน วันนี้พระอาทิตย์ตอนนี้ขึ้นแล้วนะคะนี่สวยมาก เช้าง่ายๆนะดูสิอาหารฟ้าหลัง ไหนอ่ะ เมนูอะไร อาหารฟ้าหลัง โอ้นี่ ไส้กรอกโบราณไข่ดาว ตอนนี้นะคะกำลังทำอาหารเช้าให้ทุกคนกินกันอยู่นะคะ
กุ๊กนิกมาอีกแล้ว นิดนึงง่ายๆไม่ต้องไปทำอะไรยุ่งยากไม่ต้องเตรียมของเยอะแค่นี้แหละกลางวันเราก็ไปกินสวัสดิการ ไข่ดาวมาแล้ว ไข่ดาวมาแล้ว รูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหมือน ไข่ดาว เห ทำ อน ไม อ ไม่เป็นรูปดาวอ่ะ นี่ไงเหมือนมือไงดูดีๆเห็นไหมเห็นไหม มือ อ่ะดูไม่เป็นทีเรา มือยังไงอย่างนี้เหรอ อืม นี่ แล้วนิ้วมันหายไปไหนอ่ะ โอ้ยจินตนาการเอาสิเดี๋ยวก็ไล่ไปอยู่ในป่าซะเลย เหมือนมือหมีไง อืม อุ้งจีนหมีอะไรเงี้ย นี่ตื่นแล้วทานอะไรคะพี่วัน กล้วยน้ำว้ารองท้องไปก่อนเพิ่งจะล้างจานจัดการล้างเสร็จแล้ว อ๋อ ข้างในนอนหลับกันปูตุเลย แล้วแดดส่องก็เลยต้องปิดม่านหน่อยแต่แบบนี้แดดไม่มีนะคะ เมฆบังหมด เมฆบังหมดแล้วตอนนี้ บังแดดหมดแล้ว กินลาย breakfast อาหารเช้า ทำเป็นไหมเนี่ย เป็นง่ายๆโอ้ อะไรง่าย ฮะ กินง่าย กินง่ายกว่าทำอาหารนี่ คนเรานะ วันนี้จะไปไหนต่อ อันนี้ไปน้ำตกอีก3 ชั้น 3 ชั้นนี่คือหมู อ่ะ หมู3 ชั้น กินไปแล้วเมื่อคืน เป็นไง เดี๋ยวเราจะไป ไปน้ำตกอีก3 ชั้นก็คือชั้นที่ 5 6 7เขาบอกว่าเป็นชั้นที่สวยที่สุดเกือบชั้น7น่าจะสวยสุด จริงอ่ะ ไม่รู้อ่ะเขาบอกมา ใครบอก คนแถวเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันดีกว่า อันนี้เราจะไปไหนกันต่อ อ้าววิดีโอเหรอไปเติมเสบียง เพราะว่า เพราะว่าอดแล้ว ทำไมอ่ะ น้ำไฟ ทั้งน้ำทั้งไฟ น้ำก็หมด นะ คนข้างๆหมดไฟ คนข้างๆหมดไฟ ยอมรับสภาพไหม จ่ายตังค่าไฟ ไปจ่ายตังค่าไฟ ตัดไฟ อ้าวแล้วคนกลางล่ะครับ คนกลาง กลางก็ตามไปเที่ยว ตามไปเที่ยว อ้าวริมเนี้ย ไปด้วย เพราะว่า ไม่มีไฟแล้ว ไม่ใช่ เกินลิมิต อันเนี้ยเกินลิมิต น้ำหมดน้ อ่า ำต้องไปเติมน้ เขาให้ลิมิตวันละ2 อันนี้เล่น4ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตลาดสดเทศบาลเอราวัณนะคะ ในนี้ก็จะมีของกินขายนะคะใครที่มาเที่ยวน้ำตกเอราวัณนะคะ ก็มาแวะทานอาหารที่นี่กันได้นะคะ ในตลาดเอราวัณเขาก็จะมีร้านชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าเกิดอุบิเหตุแบตเตอรี่หมดอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูแถวๆนั้นนะคะ เข้ามาด้านหลังของตลาดจะมีร้านแบตเตอรี่อยู่ จะเป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าเขาก็รับชาร์จนะคะ ก็มาชาร์จที่นี่ได้เนาะเผื่อใครอุบิเหตุ ำ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดน้ำตกเอราวัณนะคะ เพราะว่าเอาแบตเตอรี่มาชาร์จทิ้งไว้เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้แบบว่าเสียบในแคมป์อะไรอย่างเงี้ยให้แสงสว่างอะไรพวกเนี้ย เรื่องของเรื่องอะนะตะเวนหาจนทั่วเลยประมาณ ก็ยังบอกพี่ลนแล้วเมื่อกี้มันมีร้านยาง บอกร้านเนี่ยปะยางรถยนต์เนี่ยรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ กลายเป็นว่า เขาบอกไม่มี กลายเป็นว่ามาเจออยู่ใกล้ แวะเข้าซื้อร้านตรงเซเว่นก่อนเข้าน้ำตก ใหม่เลย แล้วไปถามเขาใช่ไหม ๆ ใช่ขวดที่เปิด ว่าแถวนี้มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ไหมเขาบอกมา มีเปิดแล้ว ว่าอยู่ในตลาด แล้วแต่จะกินก็ได้นะไม่กินก็ได้ ไม่งั้นนะเสร็จไปนานแล้ว ขับไปสักไกลเลยอ่ะหาไม่เจอเลยสักร้านนะคะอยู่ใกล้ๆนี่เลยต้องขับย้อนกลับมา ตอนนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวรอชาร์จแบตประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ก็อยู่ที่ตลาดน้ำตก ค่าเวลา เอราวัณนี่แหละค่าเวลาไปก่อน คือตลาดนี้นะเขาก็ ค่าเวลาด้วยอะไร ค่าเวลาด้วย เย้ไม่เราไม่หันตาออก